วัสดีค่ะนี่คือโปสเตอร์พูดได้นะคะเป็นสินค้าเสริมพัฒนาการเด็กๆค่ะที่ราคาน่ารักมากๆนะคะได้อ่านไปด้วย3ก้อนหนังสือเพิ่มเติมไปอีก2เล่มนะคะใช้งานได้คุณแม่หลายฟังก์ชันมากๆอ่ะฟังเขาพูดรถตู้นะคะรถตุ๊กตุ๊กรถบรรทุกรถเก็บขยะภาษาอังกฤษบ้าง English tank school bus garbage truck pickup แล้วก็ truck เสียงนะคะคุณแม่นะคะของรถนะคะฟังเสียงรถอะไรดีรถตำรวจโอ้โหคุณแม่นะคะเด็กๆได้รู้จักยานพาหนะนะคะเพิ่มเติมคุณแม่ค่ะอีกด้วยนะคะแต่ละชนิดของเขานะคะเสียงรถแท็กซี่นะคะมีเพลงให้ด้วยนะคะ1 2 3 เพลงคุณแม่แล้วก็มีเกมนะคะสนุกค่ะแบบนี้อีกด้วรยถจักรยานอยู่ตรงไหนเอ่ยรถจักรยานนะคะคุณแม่ค่ะโอ้โหคุณแม่นะคะราคานะคะบอกเลยว่าราคาคือดีมากๆนะคะฉีกไม่ขาดอีกด้วยนะคะสำหรับโปสเตอร์คือได้ของเราเสียงใสเสียงชัดนะคะเสียงคือแจ๋วมากสำเนียงคือเป๊ะมากนะคะกดได้เลยนะคะคุณแม่มีถึง8 โหมดให้เลือกจ้า